มีหลายแบบมากเลยอ่ะเอาปลาสมุนไพรเดี๋ยวพี่เราไม่เคยกินถ้าเราแถวบ้านเราไม่มีหรอกไม่หน่อยจะเอาเป็นแกงหน่อยก็เอาเป็นเอาปลาสมุนไพรปลาสมุนไพรหนึ่งใช่ค่ะแล้วมันมีชีสเปล่าด้วยดูดิใช่กล้วยชีสอ่ะใช่โหเดี๋ยวโคตรหนักไปว่ะเดี๋ยวนะคะเฮ้ยเป็นข้าวแกงก็แต่เจอปลาแล้วอ่ะหนังเลือดเปิดให้ดูเองแล้วเดี๋ยวพี่จะมาสั่งนี่ก็ปีอ่ะที่หนังซามูซ่าหน้าร้าน เอามายังไม่มีแรงแกงเนื้อทะเลลูกค้านั่งไหนแล้วก็เขียวหวานไก่แล้วก็หมักกันหมักกันขายโรตีที่นั่น